สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบเนื้อนะครับเฮ็ดแบบสไตล์อีสานเหนียวๆแบบนี้เลยครับมีครับเครื่องปั้นครับเป็นทรงมาให้ไหมเครื่องเก่ามีปัญหาใส่ไปใส่มาแล้วควันออกครับก็เสียค่าทรงนะครับทดลองมึงครับว่าจะมีปัญหาบ่ลองลาบมึงครับตับบานครับ30กีบครับคาคิริวสบายนางใส่เลยส่วนแดงๆนะครับนุ่มดีขนาดเก็บต้นน้อยๆนะครับสิลงเครื่องปั้นเครื่องไหนครับเอาไปลวกก่อนครับพวกสบายนางครับคาคิริวครับส่วนเนื้อครับเอามาปั้นครับแป๊บเดียวก็แหลกแล้วครับสุดยอดละเอียดหมดเลยเครื่องใส่เหล่าให้เฝ้าล่างก็ได้ครับคอยบติดสนใจสร้างได้นะครับใต้คอมเมนต์เครื่องไหนลวกแล้วตักขึ้นครับเพียครับกินลาบกินไก่ไม่อยากต้องเสียต้องเอาไปต้มก่อนนะครับเพียต้มมีซุปเลยครับเลือดนะครับเอาไปแช่เย็นก่อนครับจะได้ประมาณนี้ครับแบบเยลลี่ปิโป้นี่ครับเอามาฟักใส่เนื้อมันก็จะเป็นได้เนื้อแดงๆเน้นๆนะครับแข็งๆครับฟักไปเรื่อยจนกว่าจะเข้ากันครับบางคนเขาก็จะใส่ผักแพ้วนะครับฟักใส่กันเลยแต่อันนี้สูตรใดไม่รู้ครับฟักแยกผักแพ้วมาซอยกันต่างหากครับหอมแบงครับผมมาปรุงรสกันครับใส่เกลือครับชูรสครับน้ำปลาครับดีครับได้ดีแท้มากวันนี้เพียครับคุณเรียบร้อยนี่ครับที่เด็ดของเขาพริกลาบครับต้องเป็นสูตรเฉพาะคุณทั้งภาคเหนือครับไม่ได้กินหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันแล้วครับคนให้เข้ากันครับกินก็สิคล้ายๆมาล่าเลยครับซ่อมบึงเพิ่มดีจังหน่อยครับมาครับผักรวมครับเก่ากันดีเราก็ใส่เครื่องในครับตับมักกินดิบก็ใส่เลยครับเพื่อนมักกินตับหวานมากินสุกก็เอาไปต้มก่อนครับเรียบร้อยครับจัดจานครับผักจัดเต็มครับนี่ครับสีคือเขาครับ